วัสดีครับปัจจุบัน PM 2.5มีผลกับสุขภาพเราจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นที่ไหนจะมี PM 2.5เต็มไปหมดซึ่ง PM 2.5มันมาจากไอเสียรถยนต์เป็นส่วนใหญ่ครับผมมีวิธีแก้ในการลด PM 2.5ซึ่งแก้ไขปัญหามลพิษได้อย่างแน่นอนเราทดสอบโดยการใช้เครื่องวัด PM 2.5 วัดไอเสียเครื่องยนต์ดีเซลที่รอบเดินเบาโดยปกติแล้วเครื่องยนต์ดีเซลก็จะมี PM 2.5 สูงเครื่องนี้วัดได้ถึง 400 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเลยทีเดียวครับเป็นค่าปกติของดีเซลนั่นเองโดยเราเปลี่ยนไปใช้ระบบเติมแก๊สใช้แก๊สถึง 10 เท่าครับค่ากำลังลดลงแล้วครับหลังจากเติมก๊าซเข้าไปในรถดีเซลแล้วนะครับค่ามลพิษ PM 2.5 จะลดภายในเวลา 10 วินาทีครับไม่มีคนขับนะครับปลอดภัยแล้วครับภายในเวลา 30 วินาทีผ่านมาค่าอากาศก็จะอยู่ในมาตรฐานปลอดภัยมีค่า 40 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับระบบดีเซลเติมก๊าซนั้นคิดค้นขึ้นมาตามหลักทางวิศวกรรมครับสามารถใช้ก๊าซได้มากกว่าดีเซล 10 เท่าตั้งแต่รอบเดินเบาทำให้สามารถลดค่า PM 2.5 ได้ 10 เท่าเช่นกันครับสวัสดีครับผมจะเล่าเรื่องดีเซลเติมก๊าซวิธีการลดฝุ่น PM 2.5 ได้สูงถึง 10 เท่าซึ่งเป็นทางออกในการแก้ปัญหาฝุ่นทุกคนตระหนักถึงเรื่องฝุ่นนะครับเพราะว่ามันมีผลกับร่างกายเรานะครับจนหลายๆที่เนี่ยประกาศให้หยุดงานประกาศให้หยุดเรียนท่านนายกได้คุยถึงเรื่องนี้นะครับแล้วก็ยกปัญหาฝุ่น PM 2.5 เนี่ยเป็นวาระแห่งชาติมีปัญหากับสุขภาพในระยะเร่งด่วนและอาจจะยาวนานถึง 20 ปีเลยเราจะต้องแก้ที่ต้นเหตุครับซึ่งกว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยมันมาจากเครื่องยนต์ดีเซลฝุ่น PM 2.5 เนี่ยมีผลกับร่างกายเราทั้งเรื่องของระบบหายใจแล้วก็ระบบเลือดซึ่งจะมีผลกับโรคหัวใจแล้วก็โรคเส้นเลือดในสมองด้วยนะครับซึ่งอันตรายมากกรุงเทพเชียงใหม่นะครับประเทศไทยเนี่ยถือว่าเป็นเมืองที่มีฝุ่น PM 2.5 เนี่ยอยู่ในระดับท็อป5เลยทีเดียวนะครับปัญหาหนักที่สุดก็คือปัญหาฝุ่น PM 2.5 นะครับที่เกินค่ามาตรฐานอยู่สูงปัจจุบันเราก็แซงเพื่อนบ้านไปหมดแล้วนะครับรวมถึงบางเมืองของประเทศจีนนะครับสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ที่ผมวัดที่บ้านนะครับในบางวันเนี่ยฝุ่นจะสูงมากหน้าบ้านผมเนี่ยยังวัดได้ถึง117เลยทีเดียวผมหนีเข้ามาในห้องนอนนะครับก็สูงนะครับถึง65ผมต้องใช้เครื่องกรองฝุ่นครับเปิดเข้าไปก็จะเหลืออยู่ที่39แต่ถ้าผมต้องการให้ห้องสะอาดมากก็จะต้องเปิดเครื่องไว้2-3 เครื่องเลยครับทิ้งเอาไว้2วันก็จะเหลือค่าฝุ่นที่ต่ำวิธีการในการแก้ปัญหาฝุ่นมีอะไรบ้างครับในจีนนะครับเขาก็สร้างหอคอยสูง100เมตรครับฟอกอากาศผ่านเรือนกระจกในเมืองซีอานใช้เวลาก่อสร้าง2ปีซึ่งใช้พื้นที่ประมาณครึ่งสนามฟุตบอลหอคอยตัวนี้สามารถลดฝุ่นได้สูงถึง 0.15 เท่านะครับแต่ปัญหาก็คือบ้านเขาเนี่ยฝุ่นก็ยัง180ถึง260ซึ่งถือว่าสูงมากก็อาจจะไม่เป็นวิธีที่ช่วยในการแก้ปัญหาได้อย่างจริงจังนะครับวิธีการฉีดน้ำนะครับซึ่งเป็นวิธีเบื้องต้นที่เราใช้ในการลดฝุ่นนะครับแต่ท่านอาจารย์จากเชียงใหม่นะครับก็ได้ทำการชี้แจงไว้แล้วว่าการฉีดน้ำเนี่ยไม่สามารถลดฝุ่นได้ส่วนใหญ่จะมีผลช่วยในเชิงจิตวิทยานะครับทีนี้ผมก็จะเสนอเจ้าดีเซลเติมก๊าซครับซึ่งจะทำการทดสอบมาจากเครื่องยนต์ดีเซลนั่นเองเราจะลดไอเสียจากเครื่องยนต์ดีเซลนะครับโดยการวัดฝุ่น PM 2.5 เนี่ยที่ท่อไอเสียเลยกรณีที่เป็นเครื่องดีเซลปกติเนี่ยก็จะมีฝุ่นอยู่ถึง400ถ้าเราใช้ดีเซลติดก๊าซทั่วไปเนี่ยก็ไม่สามารถลดฝุ่นได้ครับก็จะมีค่าฝุ่นเนี่ยใกล้เคียงเดิมแต่ถ้าใช้เจ้าดีเซลเติมก๊าซสูตร10เท่าที่เราคิดค้นมาก็จะสามารถลดฝุ่น PM 2.5 ได้เหลือแค่40เท่านั้นเองถือว่าลดได้ถึง10เท่าเลยทีเดียวเจ้าดีเซลเติมก๊าซสูตร10เท่านะครับ
ได้ทำการทดลองมาแล้วนะครับบนเครื่องยนต์บน Chassis Dyno นะครับเป็นเวลาหลายปี มีการพัฒนาอย่างครบวงจรนะครับได้ทำการวิจัยเครื่องยนต์เติมก๊าซมามากกว่า10 ปีแล้วครับทำการวิจัยเชิงลึกในห้องทดสอบเครื่องยนต์มามากกว่า3 ปีด้วยกันนะครับซึ่งการทดสอบเนี่ยก็จะมีเครื่อง Engine Dynamometer แล้วก็เครื่องวัด Emission ซึ่งห้องทดสอบหนึ่งก็เฉียด100 ล้านบาทค่า Maintenance ตกวันละเกือบ 10,000 บาททีเดียวนะครับซึ่งเราได้เรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญระดับโลกทั้งในอเมริกาและก็ยุโรปซึ่งผมเองก็ทำวิจัยปริญญาเอกทางด้านเครื่องยนต์ดีเซลเติมก๊าซนะครับได้มีโอกาสทำงานกับบุคลากรหลายๆหน่วยงานในยุโรปและอเมริกานะครับซึ่งได้ทำกับท่านรองศาสตราจารย์ดร.วิทิตนั่นเองและได้นำเสนอแลกเปลี่ยนผลงานนะครับในเวทีต่างๆในประเทศสหรัฐอเมริกาบราซิลและหลายๆประเทศเนื่องจากกรุงเทพเนี่ยมีการจราจรที่แออัดครับเพราะฉะนั้นฝุ่น PM 2.5 เนี่ยส่วนใหญ่มาจากไอเสียโดยเฉพาะจากเครื่องยนต์ดีเซลนะครับจากงานวิจัย10 ปีย้อนหลังเนี่ยสรุปเป็นทิศทางเดียวกันครับว่าเครื่องดีเซลเนี่ยจะสร้างฝุ่น PM 2.5 มากกว่าเครื่องเบนซินอยู่ประมาณ10 เท่าในยุโรปเนี่ยเขาพยายามแบนเครื่องยนต์ดีเซลแล้วครับโดยประเทศเนี่ยเจอวิกฤตมาก่อนนะครับทั้งในยุโรปอเมริกาญี่ปุ่นก็มีการกำหนดมาตรฐานไอเสียขึ้นมาครับเรียกว่ายูโรจนพัฒนาถึงยูโร6แต่ประเทศไทยเนี่ยยังมาตรฐานต่ำอยู่ครับเราใช้แค่ยูโร3ซึ่งยูโร3ก็จะปล่อย PM 2.5 มากกว่ายูโร6ถึง10 เท่าและในประเทศเยอรมันนะครับแบนรถที่มีมาตรฐานต่ำกว่ายูโร6เนี่ยในอีกไม่กี่เดือนนี้ครับไม่ให้เข้าเมืองเพราะฉะนั้นปัญหามาจากเครื่องดีเซลมีการแบนรถที่มาตรฐานต่ำแต่ในประเทศไทยครับมีเครื่องยนต์ดีเซลมากกว่า 7.5 ล้านคันครับและในกรุงเทพนั่นเองก็มีเครื่องยนต์ดีเซลมากกว่า 2.5 ล้านคันเพราะฉะนั้นจะทำอย่างไรให้ไม่มีปัญหาฝุ่น PM 2.5 ได้ครับทางออกของประเทศไทยในการลดปัญหาฝุ่นในวาระเร่งด่วนนั้นก็คือการใช้ก๊าซธรรมชาติมาทดแทนน้ำมันดีเซลนั่นเองเป็นวิธีที่จะแก้ปัญหาได้ทันทีนะครับเนื่องจากก๊าซ NGV หรือก๊าซธรรมชาติเนี่ยเป็นพลังงานทางเลือกที่สะอาดผมสรุปงานวิจัยในช่วง10 ปีย้อนหลังนะครับให้เห็นได้ว่าเครื่องดีเซลเนี่ยมีการปล่อยมลพิษเฉลี่ยเนี่ยมากกว่าเครื่องก๊าซธรรมชาติเนี่ยสูงถึง80 เท่านะครับแสดงว่าก๊าซธรรมชาติเนี่ยสะอาดกว่าถึง80 เท่าแล้วทีนี้เราจะเอาเครื่องยนต์ดีเซล 7.5 ล้านคันไปทิ้งหรือครับทั้งที่รถใหม่เนี่ยก็ยังสร้างปัญหา PM 2.5 สูงมากทีเดียวเลยทุกๆคนที่ใช้เครื่องดีเซลเนี่ยก็คงจะต้องซื้อรถแจกให้เขานะครับเพื่อเป็นการบรรเทาทุกข์แต่มีอีกวิธีหนึ่งครับก็คือการดัดแปลงเครื่องยนต์ดีเซลซึ่งเราสามารถเอาเครื่องยนต์ดีเซลมาดัดแปลงได้แต่ปัญหาก็คือดัดแปลงแล้วเครื่องเนี่ยจะไม่ทนนะครับแล้วเวลาที่ก๊าซธรรมชาติหมดนะครับเราก็รู้ว่าปั๊มเนี่ยมันไม่ได้มีเพียงพอก็จะทำให้มันวิ่งไม่ได้นะครับเราก็ต้องจอดทิ้งไว้แรงบิดก็จะตกลงนะครับจะเห็นว่ารถบรรทุกบางคันเนี่ยขึ้นสะพานแล้วเร่งไม่ขึ้นเลยครับคาอยู่ที่สะพานราคาติดตั้งก็ค่อนข้างสูงมากครับและประสิทธิภาพก็ตกทำให้กินเชื้อเพลิงสูงเรามีวิธีใหม่นะครับก็คือวิธีการใช้เครื่องยนต์ดีเซลเติมก๊าซนั่นเองเครื่องยนต์ตัวเนี้ยไม่ต้องดัดแปลงเพราะฉะนั้นก็ยังใช้งานได้อย่างทนทานกรณีที่ก๊าซหมดครับเราก็ยังสามารถใช้ดีเซลวิ่งต่อไปได้สามารถไปส่งของหรือไปรับลูกได้นะกำลังดีขึ้นอีกนะครับเนื่องจากใช้พลังงานผสมค่าติดตั้งที่ต่ำกว่านะครับก็มีการคืนทุนเห็นประสิทธิภาพรถยนต์เนี่ยก็ยังดีเหมือนเดิมครับตั้งแต่ปี 2555 ครับทางเราเนี่ยได้ติดตั้งดีเซลเติมก๊าซให้กับหน่วยงานต่างๆและประชาชนทั่วประเทศนะครับจำนวนหลายร้อยคันซึ่งผมก็ได้ตรวจสอบติดตั้งดูแลเองเราได้เริ่มประชาสัมพันธ์นะครับเมื่อหลายปีก่อนนะครับแล้วก็ทำงานร่วมกับศูนย์ติดตั้งการติดตั้งทั่วประเทศได้ผ่านการพัฒนาในเครื่องยนต์ดีเซลมากกว่า20รุ่นนะครับทั้งรถกระบะรถ2 แถวรถส่งของรถตู้นะครับเช่นรถ Toyota Vigo
Isuzu D-Max Nissan Navara Titan Colorado แล้วก็ SUV หลายๆรุ่นด้วยกันผ่านการติดตั้งมาแล้วมากกว่าหลายร้อยคันนะครับผ่านการทดสอบมาแล้วกว่า7 ปี 500,000 กิโลเมตรผมจะสรุปปัญหาที่หลายๆคนคาใจเรื่อง PM 2.5 นะครับดีเซลเนี่ยจะสร้าง PM 2.5 มากที่สุดรองลงมาก็จะเป็นเครื่องเบนซิน LPG และอันดับหนึ่งก็คือ NGV ครับอาจที่สุดเรื่องความปลอดภัยครับหลายคนกังวลว่าก๊าซเนี่ยอันตรายแต่ก๊าซที่อันตรายเนี่ยความจริงคือก๊าซ LPG ครับเบนซินเนี่ยติดไฟได้ง่ายกว่าดีเซลนะครับและเข้าอันดับหนึ่งครับ NGV เนี่ยติดไฟได้ยากกว่าเพื่อนเลยทีเดียวนะครับเราก็จะสับสนระหว่างก๊าซหุงต้มกับก๊าซธรรมชาตินะครับก๊าซธรรมชาตินี่จะปลอดภัยส่วนความคุ้มค่าครับเครื่องยนต์เบนซินเนี่ยก็จะเป็นเชื้อเพลิงมากที่สุดรองมาก็เป็นดีเซลแล้วก็ LPG แล้วก็ NGV ครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเจ้าก๊าซธรรมชาติเนี่ยครองอันดับหนึ่งทั้งเรื่องความสะอาดความปลอดภัยและความคุ้มค่าเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นการใช้ก๊าซธรรมชาติเข้ามาช่วยนะครับใช้งานได้ผลจริงครับการใช้เนี่ยไม่ได้ไปรบกวนการทำงานหรือว่าเป็นนโยบายที่ทำให้คนเดือดร้อนนะครับแต่กลับทำให้คนรวยขึ้นเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นทางจริงๆครับทำให้ต่างชาติยอมรับและสามารถเป็นทุนและได้กำไรภายในกี่เดือนนะครับแต่ทำไมคนถึงไม่นิยมนะครับอันที่หนึ่งก็คืออู่แก๊สทั่วไปเนี่ยไม่มีความรู้ครับซึ่งจะใช้ระบบเก่าๆซึ่งไม่ประหยัดแล้วก็มีช่างทำมั่วๆนะครับจะมี PM 2.5 เยอะทีเดียวแล้วเครื่องยนต์ก็จะมีปัญหาน้ำมันดีเซลก่อนหน้านี้ราคาลงครับก๊าซราคาขึ้นก็ทำให้คนยังคงใช้น้ำมันดีเซลอยู่แผนการดำเนินการนะครับเพื่อลด PM 2.5 นะครับเราก็จะลดต้นทุนการติดตั้งนะครับด้วยเทคนิคใหม่ซึ่งสามารถลดการนำเข้าอุปกรณ์จากประเทศอเมริกาได้นะครับทำระบบให้เหมาะสมกับลูกค้าบ้านนะครับหาเครือข่ายในการทำระบบดีเซลเติมก๊าซแล้วก็ถ่ายทอดความรู้ให้แก่ศูนย์บริการทั่วประเทศเลยใครสนใจนะครับก็ติดต่อผมได้ที่ Facebook ผมเลยครับดร.กิติพงศ์ผมก็ยังทำทางด้านรถยนต์นะครับทางด้านรถไฟฟ้าด้วยนะครับทางด้านรถถังทางด้านเครื่องบินน้ำนะครับที่มหาวิทยาลัยเกษตรศรีราชาเราได้ไปดูเรือขุดเจาะนะครับพัฒนาเครื่องยนต์พัฒนาหุ่นยนต์การเกษตรครับหุ่นยนต์อุตสาหกรรมหุ่นยนต์2 ล้อนะครับเซกเวย์เมื่อก่อนแล้วก็ฮิวแมนอยด์หุ่นยนต์2 ขาแล้วก็ระบบอัตโนมัติและหุ่นยนต์อื่นๆนะครับอยู่ในห้องปฏิบัติการ RAAS ระบบด้านอุตสาหกรรมนะครับการเขียนโปรแกรมและระบบอัตโนมัติอื่นๆที่เกี่ยวข้องฝากกันช่วยพัฒนาประเทศไทยครับพัฒนางานบุคลากรสร้างสรรค์นวัตกรรมนโยบายและก็รักษาสิ่งแวดล้อมและสิ่งดีงามครับสวัสดีครับ